สำหรับตัวนี้นะครับผมก็เป็นการเทสเสียงนะครับก่อนจัดส่งนะครับเดี๋ยวเซนอ้วนตั้งขึ้นนี้ตั้งให้เห็นพินสวยๆหน่อยนะครับผมนี่ก็คือเป็นการเทสเสียงนะครับเป็นโป่งไฟฟ้านะครับผมไม้แต้ดำขุดนะครับตัวนี้จะส่งให้พี่น้องสปป.ลาวเฮานะครับผมหันหน้ามาหันหน้าพินมาทางนี้หน่อยโอเคนะครับเซนอ้วนรีวิวให้นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ